ว้าบแหลกทีเนี้ยเห็น ดูว่าหมาหน่อยงัวหมากับพี่น้องงัวหน่อยนะเออเป็นงัวแค่ดินี่เห็นวะ โอ้ยเงินหลายนี่ครับนี่นะงัวไหมหน่อยโอ้ถึงว่าก็ได้งัวแค่กับผมงัวแค่ไม่เห็นเอาไว้ก็เลยเอาไข่เค็มมาฝากครับโอ้ยมันเป็นหมา โอ้งัวแค่ครับพี่น้องนี่ครับ น่าดีครับผมไปสั่งเงินเลยเนาะโอ้กูเลยจะขู่นะโอ้มันน้อยไหมโอ้โอ้ดมทอรถโอ้โอ้โอ้